พูดถึงเรื่องของอิสราเอลนะคะก่อนหน้านี้ที่แอฟริกาใต้เนี่ยมีการยื่นทั้งเรื่องของหลักฐานต่างๆเนี่ยให้กับทางด้านของศาลโลกในการพิจารณาว่าการกระทำของอิสราเอลนั้นเป็นอาชญากรรมสงครามหรือไม่ล่าสุดนี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของปาเลสไตน์ริยัดอัลมาลิกีก็ได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ในศาลอาญาระหว่างประเทศเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซานี้เป็นผลจากการที่ไม่ต้องรับโทษแล้วก็ไม่ต้องปฏิบัติตามมานานหลายทศวรรษแล้วขณะเดียวกันชาวปาเลสไตน์เนี่ยถูกปฏิเสธหลายเรื่องทั้งเรื่องของสิทธิเรื่องของการอดทนอดกลั้นต่อการล่าอาณานิคมรวมไปถึงเรื่องของการยึดครองของอิสราเอลทั้งศีลธรรมทางการเมืองแล้วก็กฎหมายที่ผ่านมารัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยให้ทางเลือกกับชาวปาเลสไตน์เพียงแค่3ทางเลือกก็คือเรื่องของการไล่ออกการปราบปรามหรือว่าเรื่องของความตายขณะเดียวกันค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลของปาเลสไตน์นะคะมีการเรียกร้องต่อศาลโลกว่าอยากที่จะให้อิสราเอลเนี่ยยุติเรื่องของการหยุดยิงอย่างทันทีแล้วก็ต้องไม่มีเงื่อนไขด้วยแล้วก็มองว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันล่าช้าจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้พี่น้องพลเรือนชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตขณะเดียวกันค่ะสำนักนายกของอิสราเอลเนี่ยออกแถลงการทันทีนะคะว่าอิสราเอลนั้นจะไม่ยอมรับคำตัดสินใดๆของศาลโลกทั้งเรื่องของกฎหมายของการยึดครองต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันยังบอกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นการป้องกันตัวเองของอิสราเอลค่ะครับในขณะที่ทางด้านยาย่าซารีโฆษกของกองทัพฮูตีนะครับก็กล่าวในแถลงการนะครับว่าล่าสุดนั้นกลุ่มฮูตีได้มีการโจมตีเรือบรรทุกสินค้ารูบิมาในอ่าวเอเดนนะครับและขณะนี้เรือลำดังกล่าวนั้นมีแนวโน้มว่าจะจมลงสู่ก้นทะเลแดงนะครับผู้สื่อข่าวรายงานถ้อยแถลงของทางด้านพลจัตวายาย่าซารีซึ่งระบุว่าเรือสินค้าดังกล่าวนั้นเป็นของอังกฤษและลูกเรือปลอดภัยดีพร้อมเสริมว่ากลุ่มฮูตีได้ยิงโดรนของสหรัฐตกในเมืองฮูไดดะด้วยนะครับทางด้านแอมแบร์บริษัทรักษาความปลอดภัยทางทะเลของอังกฤษระบุว่าเรือบรรทุกสินค้าทั่วไปลำหนึ่งซึ่งติดธงชาติเบลีสขึ้นทะเบียนในอังกฤษและดำเนินการโดยเลบานอนถูกโจมตีในช่องแคบบับอัลมันดับนะครับนอกชายฝั่งเยเมนเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านหน่วยงานการค้าทางทะเลแห่งอังกฤษก็รายงานว่าลูกเรือได้สละเรือลำหนึ่งนอกชายฝั่งเยเมนหลังจากเกิดการระเบิดครับพาคุณผู้ชมนะคะไปที่เยอรมนีกันหน่อยนะคะช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ในการขนย้ายสัมภาระหรือว่าขนส่งสินค้าต่างๆบริเวณในการบริการภาคพื้นดินมีการนัดหยุดงานประท้วงนะคะซึ่งทำให้สายการบินต่างๆโดยเฉพาะสายการบินลุฟฮันซาเนี่ยต้องยกเลิกเที่ยวบินไปถึง 90% ของเที่ยวบินทั้งหมดล่าสุดนี้ค่ะสหภาพแรงงานเวอร์ดี้ซึ่งมีสหภาพแรงงานขนาดใหญ่5กลุ่มทั้งภาครัฐเอกชนมีการแถลงการแล้วประกาศในการหยุดงานประท้วงอีกครั้งหนึ่งถึงจะเริ่มต้นคือวันที่20กุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นสุดคือ21กุมภาพันธ์ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าการประท้วงครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อสนามบินหลักอย่างเช่นลุฟฮันซาในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มิวนิกรวมไปถึงหลายพื้นที่นะคะของเยอรมนีอาจจะมีการยกเลิกเที่ยวบินหรือว่าเที่ยวบินล่าช้าหลายเที่ยวบินด้วยซึ่งการนัดการหยุดงานครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่การเจรจานั้นล้มเหลวแล้วก็บอกได้ว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขึ้นค่าจ้างหรือว่าเพิ่มขึ้นโบนัสต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่สามารถเจรจาได้แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่มีการประท้วงก็จะมีการขอเจรจาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับไปที่เกาหลีใต้กันบ้างนะครับที่เกาหลีใต้นั้นระบบสาธารณสุขของเกาหลีใต้ก็ตกอยู่ภายใต้สถานการณ์อันตึงเครียดนะครับล่าสุดนั้น19กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้รัฐบาลของเกาหลีใต้ได้สั่งให้แพทย์ฝึกหัดกลับมาทำหน้าที่ของตนเองพร้อมขู่จะดำเนินการทางกฎหมายหลังจากเหล่าแพทย์ฝึกหัดและแพทย์ประจำบ้านนับพันคนที่ทำงานอยู่ใน5โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงโซลเนี่ยพากันยื่นใบลาออกนะครับเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้และจะเริ่มไม่มาทำงานตั้งแต่6โมงเช้าของวันนี้เป็นต้นไปเป็นการประท้วงแผนการปฏิรูปของรัฐบาลนะครับที่มุ่งเพิ่มโควต้ารับนักศึกษาแพทย์เข้าโรงเรียนการแพทย์เพิ่มขึ้นภายใต้ความมุ่งหวังส่วนหนึ่งที่จะผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการเป็นสังคมผู้สูงอายุที่เติบโตอย่างรวดเร็วของประเทศแต่แผนการปฏิรูปดังกล่าวนั้นถูกต่อต้านอย่างหนักจากผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ในเกาหลีใต้ที่มองว่าแผนการรับนักศึกษาแพทย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจะกระทบต่อคุณภาพการให้บริการทางการแพทย์ขณะที่นักวิจารณ์ชี้ว่าการคัดค้านเนื่องจากแพทย์ส่วนใหญ่นั้นกังวลว่าแผนปฏิรูปดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อเงินเดือนและสถานะทางสังคมของพวกเขาทางด้านพาร์คบินซูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้แถลงต่อผู้สื่อข่าวนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นรัฐบาลได้ออกคำสั่งให้แพทย์ฝึกหัดทุกคนในโรงพยาบาลฝึกอบรมทั่วประเทศ221แห่งปฏิบัติหน้าที่ในการให้การรักษาต่อไปพร้อมกล่าวด้วยว่า
ผิดหวังอย่างมากจากสถานการณ์เช่นนี้ที่แพทย์ฝึกหัดพากันปฏิเสธที่จะทำงานและเราขอให้แพทย์ฝึกหัดยกเลิกการตัดสินใจที่จะลาออกและหยุดงานประท้วงผมขอร้องให้แพทย์ฝึกหัดอย่าหันหลังให้กับคนไข้และบอกว่ารัฐบาลนั้นตรวจสอบโรงพยาบาลต่างๆให้ตรวจเช็คว่ามีแพทย์ที่ร่วมหยุดงานประท้วงด้วยหรือไม่ด้านตำรวจเกาหลีใต้เตือนว่าการดำเนินการจับกุมผู้ปลุกปั่นยุยงสำคัญให้มีการหยุดงานทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าแผนการปฏิรูปดังกล่าวของรัฐบาลเกาหลีใต้ตั้งเป้าจะเพิ่มโควต้ารับนักศึกษาเข้าโรงเรียนการแพทย์เพิ่มขึ้นถึง 65% ในอีก 2 ปีข้างหน้าขณะที่ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับว่ารัฐบาลเกาหลีใต้มีแผนเพิ่มโควต้านักศึกษาเข้าไปโรงเรียนการแพทย์เพิ่มอีกราว 2,000 คนเริ่มต้นในปี 2568 นะครับซึ่งปัจจุบันรับอยู่แล้วปีละ 3,000 กับอีก 58 คนการเพิ่มโควต้ารับนักศึกษาแพทย์ดังกล่าวของรัฐบาลได้รับการสนับสนุนมาจากประชาชนในเกาหลีใต้ที่ต้องเผชิญกับการรอคิวเข้าการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆเป็นเวลานานโดยผลสำรวจเนี่ยครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่าผู้คนในเกาหลีใต้นั้นเนี่ยเห็นด้วยถึง 75% ในการที่จะรับนักศึกษาแพทย์เพิ่มขึ้นครับจากที่เกาหลีใต้นะคะไปดูที่เมียนมากันหน่อยนะคะมีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวทางทหารที่เมียนมาบอกว่ารัฐบาลทหารเมียนมามีการตัดสินลงโทษประหารชีวิต3นายพลจัตวาแห่งกองทัพเมียนมาซึ่งก็รวมถึงผู้บัญชาการทหารเมืองเล่าก่ายเมืองเอกของเขตปกครองพิเศษกงก้างทางตอนเหนือของรัฐฉานที่ติดกับชายแดนจีนซึ่งประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะโฆษกกองทัพเมียนมาเคยยืนยันเมื่อเดือนที่ผ่านมาว่านายพลจัตวาทั้ง3นายอยู่ในความควบคุมของกองทัพแล้วก็ภายใต้กฎหมายทหารของเมียนมาบัญญัติชัดเจนระบุชัดเจนว่าผู้ใดก็ตามที่ละทิ้งฐานที่มั่นโดยไม่รับอนุญาตอาจได้รับโทษสูงสุดประหารชีวิตซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าทหารเมียนมาหลายร้อยนายยอมแพ้ต่อแนวร่วมพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทัพกงก้างกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตาอ้างแล้วก็กองทัพยักษ์ไข่หลังจากที่มีการสู้รบมานานซึ่งประเด็นเรื่องของการยอมจำนวนในพื้นที่สู้รบนี้ทางเมียนมาเนี่ยมองว่านี่คือความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพเมียนมาต่อกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ค่ะครับจากเมียนมานั้นพาคุณผู้ชมไปที่ปาปัวนิวกินีนะครับคุณผู้ชมครับที่ปาปัวนิวกินีนั้นเกิดเหตุรุนแรงนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่อย่างผู้บัญชาการตำรวจปาปัวนิวกินีเดวิดแมนนิงได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไปเก็บกู้เนี่ยครับผู้เสียชีวิต64รายนะแล้วก็มีโอกาสที่ยอดจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งทุกคนนั้นเนี่ยถูกสังหารใกล้กับเมืองวาบักนะครับซึ่งอยู่ห่างจากกรุงพอร์ตมอสบีกรุงพอร์ตมอสบีนั้นเนี่ยก็คือเป็นเมืองหลวงของปาปัวนิวกินีนะห่างออกไปในทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ600กิโลเมตรสถานการณ์การเสียชีวิตนั้นเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมแต่ตำรวจนั้นบอกว่ามันมีการยิงกันอย่างหนักในพื้นที่ก็คาดการณ์กันว่ามันมีความเชื่อมโยงกับความขัดแย้งของกลุ่มชนเผ่าเนี่ย2กลุ่มด้วยกันนั่นก็คือชนเผ่าซิกคินกับชนเผ่าเคคิน2กลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปฏิปักษ์กันมานานหลาย10ปีนะฮะแล้วก็มีการใช้อาวุธเนี่ยต่อสู้กันมาอย่างยาวนานแต่ว่าในช่วงหลังมานั้นเนี่ยอาวุธที่ทันสมัยเนี่ยมันหลั่งไหลเข้าไปในปาปัวนิวกินีนะคือเดิมเนี่ยมันอาจจะใช้อาวุธที่เรียกว่าไม่ได้ทันสมัยมากนักแต่ตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายเนี่ยก็เริ่มที่จะจัดหาอาวุธเนี่ยนะจากข้างนอกเข้าไปก็เลยทำให้การปะทะขึ้นนั้นเกิดการยกระดับมากขึ้นและสิ่งสำคัญก็คือทำให้มีการเสียชีวิตมากขึ้นคุณผู้ชมเนี่ยเขาไปเจอศพในป่าแบบนี้60กว่าศพตอนนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะเพิ่มด้วยใช่ครับรัฐบาลปาปัวนิวกินีก็พยายามใช้การปราบปรามการไกล่เกลี่ยการนิรโทษกรรมและกลยุทธ์อื่นๆเพื่อควบคุมความรุนแรงแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ